ช็อตเด็ดโอ้ยแรงจริงๆเลยโอ้เกือบจมดำสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับโออิชินะครับวันนี้ผมพามาดูทีมงานรถ10 ล้อนะครับวิเชียรพืชผลก็ตัวนี้เป็นแคท 320D นะครับตักดินนะครับก็เททอยดินครับเป็นงานทอยดินครับตรงนี้ครับพื้นที่ก็ใหญ่มากเลยครับนี่ครับก็ไปเทอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนนั่นนะครับไปเทอยู่ตรงนู้นครับที่มีแมคโครกับรถไถจอดอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูแคทตัวนี้ขุดดินดีกว่าครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับแคท 320D นะครับโอ้ตักดินพุ่มมาเลยครับ6 ล้อวิ่งประมาณ4 คันนะครับเสียไปคันหนึ่งครับจอดซ่อมอยู่ครับตอนนี้กำลังจอดซ่อมอยู่ตอนนี้อยู่สระแก้วนะครับเพื่อนๆก็ใส่ดินไม่ค่อยเยอะนะครับใส่นิดเดียวว้าวลมเย็นมากเลยครับก็ตรงนี้วิวก็จะสวยๆหน่อยนะครับรอบๆก็จะเป็นภูเขานั่นนะครับเป็นภูเขาแล้วก็ป่าอ้อยนะครับสวยเลยทีเดียวครับโอ้ตักเร็วมากเลยครับแคท 320D ครับตักเร็วดีครับโอ้โหโอ้สับสองเลยครับโอ้เสียงโอ้โหแคทตัวนี้นี่ตักเร็วมากครับ
ตัวกับยกล้อ นี่ครับมาดูเดก้าคันนี้ครับ แต่งเหมือนกันนะครับ ใส่กระจกนาซ่าครับโรบคอปเดี๋ยวพาไปดูที่เทกันดีกว่าครับเพื่อนๆนี่นะครับคันที่เสียอยู่ครับฮิโน่ครับไม่รู้เป็นไรครับจอดเสียอยู่ครับ คนดินอยู่ด้วยเดี๋ยวไปดูที่เทครับโอ้โหทางโคตรเละทางเละเลยครับโอ้โหโอ้แรงใช่ปะโอ้ออกตัวนี่ยกล้อเลยโอ้ทางแบบเนินมากครับทางโน้มเลยครับทางน่วมเลยโอ้โหมันดำอ่ะโอ้โอ้แรงโอ้แรงนะวะโอ้ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดโอ้ยแรงจริงๆเลยโอ้เกือบจมดำเลยครับไปไม่ถึงครับสุดยอดโอ้แรงครับแรงเดี๋ยวมาดูแมคโครแคทคันนี้นะครับ 320D เหมือนกันนะครับแต่งสวยเลยกระจกนาซ่านี่เต็มเลยครับใหม่เอี่ยมเลยครับตัวนี้โอ้น่าจะเพิ่งเอาออกมาใหม่นะครับแกะกล่องเลยครับสวยงามมากครับโอ้รถไถขนาดนี้รุ่นอะไรนี่ฟาร์เมอร์รุ่นฟาร์เมอร์โอ้โหสวยมากเลยครับแคทคันนี้ครับโอ้
จมโอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้ขับมาอยู่ดีจมบึ้มเลยโอ้ โอ้โอ้โอ้โหแคทนี่แรงดีครับดันแบบขึ้นเลยอ่ะโอ้โหแรงดีจริงๆครับคันนี้รถใหม่สวยมากเลยโอ้เกือบจมครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ว่าจะจมไหมถ้าไม่เหยียบจมแน่นอนครับต้องเหยียบครับเดี๋ยวมาดูถ้าไปหลุมเดิมครับดูดิจมไหมหลุมเดิมเนี่ยบึ้บอยู่โอ้แรงคันนี้ไม่อยู่อ่ะโอ้เอาคันนี้ไม่อยู่จริงๆเลยโอ้แรงโอ้โหคันนี้ไม่ต้องแมคโครดันอ่ะสุดติงโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปถ่ายรถดับอิสกิให้ดูนะครับจอดแล้วเดี๋ยวถ่ายรถดัมเดี๋ยวจะไปถ่ายรถไถฟาร์มเมอร์ให้ดูนะครับพูดผิดไม่ใช่รถดัมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเพื่อนตอนนี้ช่องโอวิชิของเรานะครับก็ได้มีเพจของตัวเองแล้วนะครับนี่นะครับอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของช็อตเด็ดดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ